สวัสดีค่ะแล้วมาตอนที่เสื้อคลุมดอกคุณนายตื่นสายต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเราได้ถักตรงเชื่อมตรงหัวไหล่นะคะทุกแถวแล้วในแถวสุดท้ายถ้านับเป็นแถวเราจะนับตรงช่วงตรง V นะคะเป็นคู่เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงช่วงลายที่9นี้เราจะเว้นไว้2ช่องบนนะคะอันนี้คือตรงจุดเชื่อมใช่ไหม1 2เราจะเว้นไว้ตรงนี้ตรงหลักสุดท้ายตรงนี้เราจะถักแค่ F ลงไปแบบนี้ค่ะปกติจะต้องทำ V ใช่ไหมแต่ตรงหลักสุดท้ายตรงนี้เราถัก F นะเราจะเว้นไว้2ช่องบนเสร็จแล้วให้หมุนงานทีนี้เราจะถักย้อนกลับไปโดยที่ตรงจุดแรกตรงนี้นะคะเราจะถักโซ่3แทน F แล้วก็ต่อด้วยโซ่5เป็นโซ่8นะคะโดยเฉพาะตรงจุดนี้แล้วก็ให้ F ลงใน V ทุกหลักขั้นในโซ่5ตามปกติค่ะ F ลงไปใน V 1 2 3 4 5 F ลงไปใน V นี่นะคะโดยเฉพาะตรงทางเลี้ยวกลับตรงนี้นะจะเป็นโซ่8ตรงเริ่มต้นเพราะว่าตั้งแต่แถวนี้ต่อไปเราจะถักตรงนะคะนี่ค่ะให้ถัก F ลงใน V ทุกหลักเลยนะคะขั้นด้วยโซ่5จนมาถึงช่วงติดดอกเราก็มาดูลายผ้าแถวต่อไปดอกจะลงตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงช่วงติดดอกเราจะผ่านดอกนี้ไปก่อนโซ่3แล้วก็พันเข็ม2ครั้งเอานี้วก้อยเกี่ยวไว้ค่ะแล้วก็ติดดอกแรกพันเข็ม2ครั้งแล้วก็ติดลงไปในโซ่ที่4 1 2 3 4กึ่งกลางของโซ่7ปล่อยเราจะไม่เน้นการทำดอกนะคะกลีบที่4โซ่4แล้วก็พันเข็ม2ครั้งรวบพร้อมกันโซ่3พันเข็ม2ครั้งแล้วก็ไปปักลงในดอกถัดไปของแถวที่แล้วนี่ค่ะดอกถัดไปก็โซ่3แล้วก็ติดดอกถัดไปลงสับหว่างนะเดี๋ยวจะให้ดูงานละนี่นะคะวางงานให้ดูดอกเรามันก็จะสไลด์ลงนะเราต้องดูลายผ้าของเราด้วยทางนี้สไลด์ลงดอกต่อไปก็จะลงสับหว่างดอกสุดท้ายมันก็จะห้อยนะคะแล้วก็หมุนงานปิดดอกละ2กลีบให้ครบทั้ง5ดอกพอมาถึงช่วงลายโป่งก็เหมือนเดิมถักตามที่ถักมานี่แหละค่ะ V สลับกับ X ขั้นด้วยโซ่2นะคะยาวมาจนถึง F ตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงสุดแถวตรงนี้ค่ะเราได้ถักติดครบทั้ง5ดอกแล้วก็มา V สลับกับ X ยาวมาจนถึงจุดลดคอหลังนะคะตรงโซ่8เนี่ยเราก็จะถักโซ่2ปักลงไป1 2 3ปัก X ลงไปในโซ่3โซ่2แล้วก็จะจบด้วย F นะคะลงไป1 2 3ลงในโซ่3เราจบงานแบบนี้ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเหลือประมาณ F ค่ะทีนี้ก็หมุนงานวิธีขึ้นงานก็เหมือนแถวเมื่อกี้เลยนะคะก็คือขึ้นด้วยโซ่8โดยโซ่3นี่แทน F แล้วก็ขั้นด้วยโซ่5ทั้งหมดเป็นโซ่8โดยเฉพาะจุดนี้จุดเดียวนะแล้วก็ F ลงใน V ทุกตัวทีนี้ก็ขั้นด้วยโซ่5ตามปกติ F นี่ค่ะ1 2 3 4 5ก็ถักเหมือนเดิมแล้วนะคะจะไม่สาธิตแล้วเนาะเพราะว่ามันเหมือนเดิมซ้ำๆกันไปนะคะพลิกกลับไปกลับมาพอมาถึงช่วงขึ้นดอกเราก็มาดูมันลงแล้วทีนี้ก็จะขึ้นก็ตรงกับแถวนี้นะ
ดอกท้ายสุดก็จะตรงกับแถวนี้เลยก็ก๊อปปี้ไปเรื่อยๆค่ะมีแค่2แถวพลิกกลับไปกลับมาแค่นั้นเองนี่นะเดี๋ยวให้เราพับงานแบบนี้ตรงหัวไหล่นะคะวงแขนนี่เราจะได้รู้ว่าเราถักถึงแถวไหนแล้วนี่นะคะคอหลังมันก็จะเริ่มตรงมาแล้วทีนี้วงแขนแถวแรกตรงกับแถวแรก1 2 3 4 5 6 7 8 9เราอยู่แถวที่10แล้วนะคะตรงนี้ให้ถักไป1 2 3 4จนเท่าชิ้นนี้เลยนะคะนี่มันก็จะถักตรงออกมาแบบนี้ให้เท่าชิ้นนี้แล้วก็นี่ให้นับประกบกันไปเลยทีเดียวไปเลยนะนี่วางแบบนี้แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะให้ถักตรงมายาวๆเลยนะจำนวนเท่ากันกับ1 2 3 4 5 6 7 8ฝั่งนี้อีก8แถวนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงช่วงแถวที่9เราจะเชื่อมติดหัวไหล่ฝั่งนี้ค่ะคอเราก็จะตรงออกมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันจุดนี้ค่ะเราก็ได้ถักชิ้นหลังนะคะยาวออกมาเป็นจำนวนเท่ากับชิ้นหน้า2ชิ้นหน้าที่ว่าเราถักเสร็จอันแรกนะคะเราก็จะล็อกไว้ตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้เลยงานเราจะได้ไม่เลื่อนเราจะนับเป็นแถวตรงแถวค่ะแบบนี้นะงานเราจะได้ไม่เคลื่อนทีนี้พอมาถึงหัวไหล่ฝั่งนี้เราก็จะทำการถักโซ่ขึ้นมาให้ได้2ช่องแบบนี้เท่ากันกับฝั่งนี้นะคะ F ตัวแรกเราไม่นับเป็นโซ่นะคะเราจะเว้นไว้ก่อน F ตัวนี้เราจะนับตรงนี้5ใช่ไหมคะตรงนี้ก็5เป็น10อันนี้ F แทนโซ่1ก็เป็น11โซ่ฉะนั้นเราจะถักโซ่ขึ้นไป11หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11พอได้11นะคะจับหัวไหล่ชิ้นนี้ปักลงในด้านถูกของฝั่งนี้นะคะแทงลงไปตรงโซ่3 1 2 3แทงลงไปดึงผ่านเสร็จแล้วก็ให้ต่ายโซ่จนมาถึงตัวหาง V ตรงนี้เลยนะต่ายมา3ครั้งค่ะ1 2 3เชื่อมออกมาแล้วนะคะเราหมุนงานเราจะถักในด้านยาวลงไปในด้านผิดนะคะทีนี้1 2 3 4 5ถักโซ่5ให้เอฟลงไปในโซ่ที่6 1 2 3 4 5 6เอฟลงไปในโซ่ที่6เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเหลือโซ่5ช่องที่1ทีนี้ก็โซ่5 1 2 3 4 5ช่องที่2นะคะก็ปักลงไปบนนี้เลยตรงนี้ก็จะเหลือโซ่5 1 2 3 4 5ค่ะปักลงไปบน F แถวที่แล้วแบบนี้นะเราก็จะได้2ช่องต่อไปก็ถักปกติโซ่5เราก็ให้ F ลงใน V ทุกหลักโซ่5 F ลงใน V นี่นะคะถักโซ่5 F ลงใน V จนมาถึงตอนขึ้นลายเราก็มาดูลายต่อไปสไลด์ลงก็จะลงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนติดดอกค่ะถึงช่วงขึ้นดอกเราก็มาดูดอกเราเริ่มสไลด์ลงก็จะติดตรงนี้เป็นดอกแรกนะคะเราก็จะถักโซ่5แล้วก็ปักพอ2คอลงดอกนี้ซึ่งผ่านดอกนี้มาก่อน1 2 3 4 5พอ2คอปักลงไประหว่างกลีบของแถวที่แล้วปลด2ปลด2 3ครั้งติดดอกแรกโซ่3พอ2คอเอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้แล้วก็ถักติดกลีบดอกปกติค่ะเราจะสาธิตให้ดูดอกเดียวนะคะถักกลีบที่2ให้เสร็จพอ2คอครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็รวบพร้อมกันจบด้วยโซ่4ลงตรงโคนกลีบแล้วก็พอ2คอค่ะปักดอกแรกลงในโซ่4 1 2 3 4ตรงโซ่7ของแถวที่แล้วปลด2 3ครั้งปล่อย
แล้วก็มาปักลงกลีบถัดไปกลีบที่3พอ2คอครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็รวบพร้อมกันจบด้วยโซ่4กลีบที่4 1 2 3 4พอ2คอ2ครั้งรวบพร้อมกันรวบแล้วก็โซ่3เลยนะคะแล้วก็พอ2คอเอาไปปักระหว่างกลีบเลยให้ได้2เส้นแบบนี้ค่ะดอกต่อไปก็โซ่3แล้วก็เริ่มติดดอกที่2ที่3ที่4ลงในสับวางนะคะดอกที่5ก็จะห้อยเสร็จแล้วก็ให้วนปิดดอกละ2กลีบยาวจนมาถึงตรงลายโป่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งตอนถักช่วงหัวไหล่แล้วก็เชื่อมหัวไหล่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงจุดนี้ค่ะเราถักงานวนกลับมานะคะถึงช่วงลายโป่งก็ V สลับกับ X จนมาถึงช่วงหัวไหล่ตรงที่เราเหลือ2ช่องตรงนี้ก็ถัก V ลงไปบน F เลยค่ะถักปกติเลยแล้วก็สลับมาทำโซ่2 X ลงในโซ่3โซ่2สลับมาทำ V ลงบน F สลับมาทำโซ่2 X ลงในโซ่3จะเชื่อมนะคะแล้วก็โซ่2เห็นตรง V ตรงนี้ไหมคะ V เหมือนตรงตัวคว่ำเนี่ยตรงหาง V ตรงนี้นะปักลงไปในนี้ก็ได้ค่ะดึงผ่านเราเชื่อมแบบนี้นะแล้วก็ไต่3โซ่จนมาถึงตรงนี้ค่ะค่อยๆดูนะมันจะมีโซ่ของมันอยู่3โซ่เนี่ยครั้งที่2ครั้งที่3ปักลงไปเลยดึงผ่านพอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็หมุนงานทีนี้เราก็จะถักโซ่5เรา F ลงใน V ทุกตัวจนมาถึงตรงช่วงขึ้นดอกค่ะโซ่5 F ลงไปใน V 1 2 3 4 5ก็ถักปกติไปเลยนะถักยาวไปจนถึงช่วงขึ้นดอกค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตรงช่วงหัวไหล่นี้นะรอยต่อของเรามันก็จะต่อเนื่องไปเราก็แค่ไต่โซ่แค่นั้นเองค่ะถักไปจนมาถึงตรงช่วงติดดอกมันก็จะเริ่มสไลด์ขึ้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงช่วงติดดอกถัก F ลงใน V ทุกตัวจนมาถึงตรงช่วงขึ้นดอกเราก็มาดูลายผ้าของเราต่อไปดอกมันก็จะเริ่มสไลด์ขึ้นจะติดดอกแรกลงในนี้นะคะเราจะทำแถวนี้ให้ดูอีก1ครั้งค่ะพอ2คอรวบจบด้วยโซ่4ลงไปในกลีบเดิมช่องถัดไปเลยค่ะพอ2คอ2ครั้งรวบได้กลีบที่2พันเข็ม2ครั้งเลยค่ะแล้วก็ปักลงใน F งานเราก็จะเริ่มสไลด์ขึ้นต่อกลีบที่3เลยกลีบที่4ครั้งที่1ค้างไว้พอครั้งที่2รวบแล้วก็โซ่3พันเข็ม2ครั้งพลิกงานเอาไปปักลงดอกถัดไปของแถวที่แล้วเลยนะลงระหว่างกลีบปลด2ดอกถัดไปก็โซ่3แล้วก็พอ2คอ2ครั้งลงสับว่างค่ะนี่นะคะดอกก็จะเริ่มสไลด์ขึ้นทั้งนี้สไลด์ขึ้นดอกต่อไปก็ลงสับว่างดอกที่5ก็จะเริ่มสั้นนะคะเสร็จแล้วก็พลิกงานแล้วก็ปิดดอกละ2กลีบแล้วก็มาท
V สลับกับ X ในลายโป่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตตอนเชื่อมตรงหัวไหล่ให้ดูอีก1 ครั้งหลังจากที่เราได้ติดครบทั้ง5 ดอกมาถึงช่วงลายโป่งก็ V สลับกับ X ยาวมาจนถึงช่วงหัวไหล่เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมให้ดูอีก1 ครั้งนะคะตรงนี้ก็โซ่2 X ลงในโซ่3ก่อน1 2 3ปัก X ลงไปจะเอาไปเชื่อมโซ่2เห็นหาง V ตรงนี้ไหมเราก็ปักลงไปเลยนะคะปักหรือแทงเข้าไปในช่องนี้แล้วก็ดึงผ่านแบบนี้เลยแล้วก็ไต่3 โซ่นี้ลงมาถึงตรงนี้เลยครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นี่ค่ะปักให้มันได้3 ครั้งนะคะงานมันจะเป็นแถวของมันอยู่เสร็จแล้วก็พลิกงานหรือหมุนงานค่ะเราจะถักในด้านผิดนะคะก็คือโซ่5แล้วก็ F ลงใน V ทุกหลักจนถึงช่วงขึ้นดอก1 2 3 4 5แล้วก็ให้ F ลงใน V ตรงนี้ไม่ต้องสาธิตแล้วเนาะถักง่ายๆนี่ค่ะโซ่5 F ลงใน V ทุกหลักนะคะจนมาถึงช่วงขึ้นดอกคุณก็ดูงานเราสไลด์ขึ้นระดับที่1ทีนี้ก็จะสไลด์ขึ้นระดับที่2ก็คือจุดสูงสุดตรงนี้ดอกต่อไปก็จะลงตรงนี้ค่ะดอกที่3ที่4ดอกที่5ก็จะสั้นนะคะตรงกับแถวนี้เลยเสร็จแล้วก็ถักพลิกกลับไปกลับมานะคะนี่เชื่อมให้ได้อีกจำนวน1 2 3 4 5แถวที่6เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงแถวสุดท้ายนะคะถักไปให้เต็มตรงบ่าไหล่เลยเพราะแถวสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเอางานไปเชื่อมกับชิ้นหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงแถวสุดท้ายค่ะเราก็ได้ถักตรงช่วงบ่าไหล่ยาวออกมาจนถึงแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายเราได้ติดดอกครบทั้ง5 ดอกเลยนะคะทีนี้ตอนวนงานกลับเราจะเอาไปเชื่อมกับชิ้นที่เราถักเสร็จของชิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโดยเราก็ดูลายผ้าของเราอันนี้มันขึ้นสูงสุดใช่ไหมอันนี้มันก็จะสไลด์ลงระดับที่2แสดงว่ามันจะลงสับวางประมาณนี้ให้สังเกตงานนะคะทุกคนเนี่ยงานมันก็จะวางสับวางตามลายปกติดอกสุดท้ายมันก็จะห้อยลงฉะนั้นเราจะถักดอกนี้ให้เต็มค่ะนี่นะตอนเราหมุนงานกลับเราก็ถักดอกนี้ให้จบโซ่4จบกลีบนี้โซ่4แล้วก็จบกลีบนี้ค่ะนี่เสร็จแล้วตรงนี้มันควรจะเป็นโซ่7ใช่ไหมแล้วก็มาเกี่ยวกับกลีบถัดไปแต่เราจะเอาจุดตรงนี้แหละค่ะถักด้วยโซ่3แล้วก็พอ2 คอนะเอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้แล้วไปหยิบชิ้นนี้นะคะชิ้นที่เราถักเสร็จของชิ้นหน้าเนี่ยดอกสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหมคะหยิบขึ้นมานับจากตรงนี้นะคะเว้น1 กลีบแล้วจะปักลงนี้ค่ะนี่ค่ะระหว่างกลีบตรงนี้ก็จะเหลือ1 2 3ตรงนี้ก็จะเหลือ1 กลีบตรงนี้นะปลดทีละ2ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เสร็จแล้วก็ถักโซ่3ปล่อยชิ้นนี้ค่ะแล้วก็เอามาเกี่ยวกับดอกถัดไปของชิ้นที่เรากำลังถักนี่นะคะตรงชิ้นหลังเนี่ยเกี่ยวถัดไปตรงกลีบถัดไปเลยแล้วก็ถักจบด้วยโซ่4 กลีบนี้แล้วก็ถักกลีบนี้โซ่4ดึงผ่านให้พอ2 คอนิ้วก้อยเกี่ยวไว้ไปหยิบชิ้นเมื่อกี้นี่ค่ะนี่นะเราเกี่ยวไปตรงกึ่งกลางแล้วใช่ไหมต่อไปเราจะปักลงไปตรงโซ่4นะคะตรงช่วงโซ่7ของชิ้นหน้านะ
1 2 3 4คอ2คอลงไปตรงโซ่4ปลดทีละ2 3 ครั้งปล่อยแล้วเราก็ข้ามลงมาทำดอกที่เรากำลังถักนะคะทำกลีบที่6เนี่ยถ้าเราลืมเราก็มาดูเนี่ยนะคะลายผ้ามันจะสับหว่างลงกลางกลีบแล้วก็ลงตรงโซ่4แล้วก็ลงกลางกลีบเนี่ยค่ะงานมันจะสับหว่างถักกลีบที่6ของดอกนี้ให้เสร็จข้ามไปทำโซ่4จบกลีบแรกแทงดึงผ่านนี่นะคะพอมาถึงช่วงนี้เราก็ทำเหมือนกันกับตรงที่เราขึ้นงานเลยก็คือโซ่3 1 2 3เห็นไหมคะปกติจะเป็นโซ่7มาถึงช่วงนี้เราจะถักโซ่3แล้วก็พอ2คอเอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้แล้วก็ไปหยิบชิ้นหน้านะคะปักลงระหว่างกลีบของดอกถัดไปเลยปักลงไปปลดครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3 1 2 3เสร็จแล้วก็โซ่3ปล่อยค่ะแล้วก็มาปักดอกถัดไปเลยนะคะปลายกลีบเลยซีดึงผ่านนี่แล้วก็จบกลีบนี้ด้วยโซ่4ซีลงตรงโคนกลีบเดี๋ยวจะให้ดูงานนะคะนี่รอยต่อของเราเห็นไหมคะนี่คือดอกสุดท้ายถักดอกเต็มแล้วก็เอาโซ่3ไปถักพอ2คอเกี่ยวกับชิ้นหน้าเสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็มาถักดอกนี้ให้จบพอมาถึงช่วงกลีบที่5ที่6ระหว่างนี้เราก็พอ2คอแล้วไปเกี่ยวกับโซ่7ของชิ้นหน้าเห็นไหมคะเดี๋ยวอีก1ครั้งค่ะถักกลีบต่อไปให้เสร็จหรือเราจะเรียกกลีบที่5กลีบที่6นะคะตรงนี้1 2 3 4อันนี้กลีบที่5 1 2 3 4ลงตรงโคนกลีบแล้วก็พอ2คอไปหยิบชิ้นหน้ามาปักลงตรงโซ่4ตรงโซ่7ของชิ้นหน้านะคะ1 2 3 4ปักลงไปตรงโซ่4ดึงขึ้นมาปลดทีละ2ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็ปล่อยชิ้นนี้มาถักกลีบที่6ของชิ้นหลังนี่ค่ะงานเราก็จะถักสับไปสับมาแบบนี้เดี๋ยวจะถักกลีบนี้ให้เสร็จแล้วก็จบโซ่4ให้กลีบแรกของดอกนี้ด้วยนะนี่จบลงไปแทงดึงผ่านพอมาถึงตรงนี้ก็โซ่3แล้วก็พอ2คอปล่อยแล้วก็ไปปักลงระหว่างกลีบถัดไปของชิ้นหน้านี่นะ1 2 3โซ่3ปล่อยแล้วก็มาปักลงกับกลีบถัดไปของดอกที่เรากำลังถักดึงผ่านนะคะโซ่4จบกลีบนี้นี่นะคะทีนี้ก็ถักกลีบนี้ให้เสร็จแล้วก็พอ2คอเสร็จแล้วก็ไปเกี่ยวกับตรงโซ่4ของชิ้นหน้านะคะตรงช่องโซ่7เกี่ยวลงไปตรงโซ่4นี่ค่ะงานเราก็จะลงสับหว่างแบบนี้นะคะลายมันก็จะต่อเนื่องให้ถักยาวไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งตรงดอกสุดท้ายค่ะแล้วเราก็จะเริ่มถักลายโป่งนะคะเป็นจำนวนเท่ากันกับวงแขนด้านนี้ค่ะเราก็ได้ถักยาวมาจนถึงดอกสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้เราจะมาดูงานตรงนี้ก่อนเราจะถัก V สลับกับ X นะคะติดลำตัวแบบนี้ให้ได้จำนวนเท่ากันกับฝั่งนี้นะคะโดยเราจะเว้นวงแขนไว้ก่อนอื่นเราเริ่มนับจากหัวไหล่นี่คือหัวไหล่นะเราจะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะมาร์กไว้ตรงที่11นะคะทีนี้เราก็มานับฝั่งนี้นี่คือตรงช่วงหัวไหล่เรานับลงมาค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เรามาร์กไว้ตรงนี้พอถึงตรงนี้เราจะถัก
v สลับกับ x นะคะติดเชื่อมกันลำตัวพอมาถึงจุดนี้เราก็จะเริ่มปล่อยวงแขนเหมือนฝั่งนี้ค่ะในจุดดอกสุดท้ายเราจะเอาไปเชื่อมกับดอกสุดท้ายของฝั่งชิ้นหน้านะคะก่อนอื่นโซ่2เสร็จแล้วให้ F ลงในนี้ค่ะลงใน F ของแถวที่แล้วปลดปกติตรง V ก็จะโซ่1แล้วก็ F ลงที่เดิมใช่ไหมคะแต่โดยเฉพาะตรงจุดนี้นะเราจะพอ2คอปล่อยชิ้นนี้ค่ะแล้วไปหยิบชิ้นหน้าปักลงระหว่างกึ่งกลางกลีบของดอกสุดท้ายของฝั่งชิ้นหน้าปลดทีละ2-3 ครั้งปล่อยแล้วก็มาทำ F ลงที่เดิมของชิ้นหลังนะคะเราก็จะได้ V ตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะทีนี้ก็โซ่2 1 2 3ลงในโซ่3โซ่2ทีนี้เราก็จะเริ่มทำ V นะคะแต่เราจะทำ F 3 ครั้งโดย F ครั้งที่1ลงไปบน F แถวที่แล้ว F ตัวที่2ปล่อยจับงานชิ้นหน้าค่ะตรง V ตรงตัวแรกของชิ้นหน้านะคะปักลงไปเลยปลด V ตัวที่3ลงที่เดิมงานเราจะเริ่มเชื่อมลำตัวแบบนี้นะโซ่2ตรงนี้ปกตินะปัก X ลงในโซ่3โซ่2แล้วก็สลับมาทำ V โดย F ตัวที่1ปักลงไปของ F แถวที่แล้ว F ตัวที่2ไปปักลงใน V ของชิ้นหน้าซ้ายขวานะคะแล้วก็ F ตัวที่3ปักลงที่เดิมของชิ้นหลังเราก็จะได้งานออกมาเชื่อมลักษณะนี้ค่ะอีก1 ครั้งโซ่2ปักลงในโซ่ที่3โซ่2สลับมาทำ V แบบนี้ค่ะ F ตัวที่1 F ตัวที่2นี่เอาไปเชื่อมลงใน V ของชิ้นหน้า F ตัวที่3ลงที่เดิมแล้วก็โซ่2 X ลงในโซ่3โซ่2แล้วก็สลับมาทำ F ตัวที่1 F ตัวที่2เอาไปเชื่อม F ตัวที่3ปักลงที่เดิมนี่นะคะให้ถักแบบนี้ยาวไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้ค่ะเราได้ถักเชื่อมลำตัวขึ้นมาจนถึงตรงจุดที่เรามาร์กไว้แล้วนะคะต่อไปเราจะไม่เชื่อมแล้วนะเราจะเว้นวงแขนถักปกติเลยค่ะโซ่2 X ลงในโซ่3โซ่2แล้วก็ถัก V ปกติก็คือ F ลงไปใน F แถวที่แล้วโซ่1แล้วก็ F ลงที่เดิมนี่นะโซ่2 X ลงบนโซ่3โซ่2สลับมาทำ V ลงบน F แถวที่แล้วนี่ค่ะเราจะไม่ไปเชื่อมเราจะเว้นวงแขนนะตรงนี้ก็คือช่วงลำตัวที่เราเพิ่งเชื่อมมานะคะถักยาวไปจนถึงจุดหัวไหล่จบตรงนี้ก็ตัดเก็บปลายไหมค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนี่นะคะจากวงแขนเราก็ถักขึ้นมาเสร็จแล้วก็มาตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยนะคะอันนี้เราจะให้ดูว่าตอนเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนี่ค่ะวงแขน2 ข้างต้องเท่ากันจำนวนช่องนะคะให้เท่ากันอันนี้ด้านหลังยังไม่รีดมันก็เลยเป็นหดๆเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนี่ค่ะด้านหน้าที่เราปักไว้กันเคลื่อนเราก็แกะออกได้เลยเราจะถักริมคอนะคะทีนี้